ไปเพื่อ1 ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อให้เครื่องปรุงที่เราผสมเนี่ยคนให้เข้ากันแล้วน้ำจะเป็นตัวช่วยทำให้เครื่องปรุงเราเข้าเนื้อมากยิ่งขึ้น